แม่เจ้าตายแล้วดูพายุบ้านนิกกี้สินี่แคนาดานะนี่ว้าวว้าวตายแล้วตายแล้วไม่แรงอย่างนี้อ่ะมองไม่เห็นถนนหนทางเลยดูสิทึ้มไปหมดเลยปกตินี่มองเนี่ยมันจะโล่งแม่เจ้าอยู่ข้างบ้านตายแล้วลูกสาวฉันลมพัดลมเพโอ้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  no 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 ผักกะหล่ำฉันอ้าวจะใส่ไปตรงไหนดีวะนี่ตายพริกกำลังออกลูกสะดกเลยนูจีหิมะมันจะหิมะหล่นหรือเปล่าวะมันหน้าร้อนนะเว้ยอย่าหล่นนะเว้ย พริกยังซื้อต้นมาแพงอยู่โอ้ตายตายตายที่บ้านเราเป็นยังไงบ้างเนาะที่ไทยเราเนาะอันนี้อยู่แคนาดานะคะแม่เจ้าแม่เจ้ามองไม่เห็นถนนเลยหมอกมาหมดเลยเอาไอตัวนั้นขับชอปเปอร์ผู้บ่าวฝรั่งขับชอปเปอร์ ตาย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 ลูกชายไปไหนวะนี่ลมพัดลมเพไปแล้วค่ะถ่ายให้ดูแค่นั้นถ่ายให้แม่กับคนครอบครัวดูเผื่อเพื่อนๆอยากดูด้วยเอาดูค่ะดูตายตายนู่นรถชนอีกระเนระนาดอีกตามถนนทางแม่เจ้าโอ้ my holy cow บูบู where are you you stay with daddy or what Gage honey Gage with you เอาเงียบทั้งพ่อทั้งลูกเดี๋ยวไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วออเดอร์ก็เข้าค่ะออเดอร์ปังๆเลยวันนี้ เพื่อพี่เกดอะโอ้พี่เกดหลังจากคุยกับพี่เกดอะมาเป็น100ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย